สวัสดีครัดีคบรัสวัสดีครับสวัสดีครัยินดีบต้อนรับนะครับสู่ช่องแฟนบอยคลิปนี้รีแคปเนาะ A Dog and a Plane นะจ๊ะใน อื EP มที่7ทุกคนเป็นไงล่ะใช่ค่อีจุกะหวานหวานเขาเลยสินะอีจุกชื่เราอ กินเรากินแพงไม่ไหวเราต้องให้คนช่วยจ่ายอ้าว งั้นเข้าก่อนเลย ฉันอยากกินไวก็น์ปีลึกบ้าง ฉันฝาดฝาดเหรออยากกินไวน์ปีลึกฝาดฝาดอืมวายปีลึกจากฝรั่งแต่เศสไม่ต้องไปถึงวัยปีลึกค่ะมาตรงนี้ก่อนค่ะว่าอะไรคะพอดูแล้วฉันหัวล็อกกากเลยกับคือสแตนบายเพิ่งจะเพราะว่าคุยก่อนเข้ากับป้าก่อนเริ่มอัดรีคือจแอคริงเราเพิ่งคุยกันเองนะป้าก็บอกๆฉันจะว่าป้ามีสแตบอกว่านบายอะไรอย่างนี้ การเป็นป้าเขามีสแตนดาร์ดแบบหนึ่งเออสำหรับเพื่อนเจกสแตนบายคือทุกอย่างแขวนอยู่ในรถเรียกปุ๊บกูก็ขับไปแค่นั้นแหละเออเออ เออวิธีไม่มันเหมือนกันแค่นั้นเอง คืออ่ะแฟนช่องอาจจะสงสัยคืออีฉันยังถามป้าอยู่เลยว่าป้าสแตนบายถึงเท่านี้โมงแสดงว่าอุ้ยถ้าก็เลยเราไปทำก็งานได้ได้สิสิก็ไปทำงานช่องก็ได้สิอะไรอย่างก็นี้ให้ไปทำนู่นทำนี้สแตนบายไปตรงนั้นตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยคือมันก็ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แต่ว่านางนัดฉันให้ฉันไปอโศกแล้วฉันสแตนบายฉันจะสามารถขับรถจากอโศกไปสุวรรณภูมิได้ยังไงถ้าในกรณีที่แบบเขาเรียกบินนึกออกไหมแบบอีกชั่วโมงครึ่งดีพาร์เจอร์อะไรเงี้ยมันต้องคิดหลายอย่างในแล้วถ้าเรากำลัไปเป็นลูกงพูดเรื่องแล้วเรากำลังพูดเรื่องนี้กันอยู่พอดีไงอืแล้วพอมาในใช่ดูในเรื่องรอปุ๊บป้าก็บอกไปสิว่าถ้าไปเป็นลูกเรือไม่มีประเด็นค่ะแต่ถ้าไปเป็นหัวหน้ามีประเด็นค่ะอือ๋อมก็อาจจะเพราะว่าด้วยตำแหน่งป้าด้วยนึกออกไหมอือะไรมเงี้ยประเอาอย่างนี้มาณนั้น แสดงว่าเราต้องไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวสนามบินเหรอคือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่หมายความว่าคำว่าสแตนบายคือคุณต้องพร้อมอ่ะคือถ้าเขาโทรเรียพกปุ๊บอีร้อมบินกสองชั่วโมงดีพาร์เจอร์คือเราก็ต้องสามารถแบบแต่งตัวแล้วแบบแล้วไปเลยออกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าเป็นในเคสของคณิตที่กำลังไปปฏิบัติการนะอะไรนะไปทำบุญทำบุญก็ต้องถ้ามุดเรียกปุ๊บก็ต้องไปก็แต่งตัวเลยก็ไปหยิบเสื้อผ้าก็ไปเลยก็แค่นั้นก็ได้ก็แล้วแต่ว่าอืมเขาเรียกเขาบางทีเขาอาจจะแบบเรียกไฟเย็นเรียกไฟอะไรอย่างงี้ก็ได้อาจจะมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใน อ่ worst า case ไงอาจจะแบบเรียกด่วนว่าเรียกลูก คนแบบ direct aircraft เลยลูกเรือไปถึงเครื่องแล้วเสือกตกบันไดอะไรเงี้ยต้องหาคนเปลี่ยนกระทันหันมันก็มีเหมือนอ๋อกันนึกออกปะมันก็เลยต้องพร้อมตลอดเวลาใช่ซึ่งไหนๆก็พูดเรื่องสแตนบายแล้วเนี่ยก็คืออยากจะพูดนิดนึงเราเคยพูดมาแล้วแหละว่าความสมจริงในความเป็นลูกเรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็มีอาจจะมีดีเทลเล็กๆน้อยๆที่มันแบบถ้าใส่มามันจะทำให้เรารู้สึกกับซีรีส์มากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งวันเนี้ยพอพูดถึงว่าคือเหมือนกับปากพูดว่าสแตนบายแต่ว่าวิถีที่เขาใช้ชีวิตมันไม่ใช้ชีวิตเหมือนคนสแตนบายคือถ้าใครเคยมีเพื่อนเป็นลูกเรือหรือใครเคยเพื่อนเป็นนักบินอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าวันนี้สแตนบายแล้วออกไปกินข้าวนะสิ่งที่มึงจะกังวลที่สุดคือการกำโทรศัพท์โทตลอดเวลารศัพท์ใช่อืมมันจะแบบอืมจะมีสายมันจะแบบมันคือมันจะไม่ปล่อยชิลแบบเนี้ยอืมหรือมันเลิถ้าโทกลักเลิกรศัพท์ห่างลักเลิกลักมันจะเลิกคือโทรศัพท์มันจะติดตัวมากหรือไม่ก็แบบอืมอย่างน้อยก็ต้องใส่นาฬิกาที่มันแบบเป็นสมาร์ทวอชหน่อยที่แบบโทรศัพท์เรียกเข้าแล้วมันรู้สึกได้แต่เนี่ยคือครั้งนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยไงนึกออกปะที่มองอยู่มันก็เลยแบบมันดูเหมือนแค่พูดว่าสแตนบายแต่ว่าวิธีการใช้ชีวิตมันไม่ใช่การสแตนบายอืม สแตนบายตัวย่อคือ SD แต่ถ้าเกิดสำหรับเรือแปลว่า stop บินแปลว่าหยุดบิน อ๋อแบบนี้นี่เองอืมความสแตนบายของแต่ละคนมันก็เนาะมันก็มันไม่เท่ากัน ก็มันก็มีวิถีของการใช้ชีวิตในแต่ละอาชีพนั่นแหละอืเออม ก็ประเหมือนถ้าเหมือนมาณนั้นของเราก็เป็นอะไรนะ BCP ไงจุกอืมที่เราก็คือถ้าเขาเรียกด่วนขึ้นมาเราก็ต้องด่วนไปเลยอะไรอย่างนี้เหมือนกันไงก็ต้องพุ่งเอออืเออมถ้าเป็นของบริษัทแบบเราอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมแต่พอมันไปเป็นลูกเรือขับแข่งแล้วมันก็มีความต้องใส่ยูนิฟอร์มหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยอีกถูกนึกออกปะอ๋อมันต้องเซ็ตมันต้อืองพร้อเป๊ะมเอออ่ะใช่ใช่ให้บริกาพรีเซนต์ต้องดีรทางนู้นเขาต้องพร้อมร่างกายเขาต้องพร้อมด้วยของเราแค่ใส่เสื้อผ้าไปได้เลยอะไรอย่างใช่นี้ แล้วสชุดแตนบายนอนเราก็ไปได้แปลว่า ถ้าแบบมัน ถูกชุดน PCD อนก็ยังได้ของเรา สแตนบายแปลว่าไม่รู้ว่าจะไปไหนเอากระเป๋าไหนไปกระเป๋าต้องจัดไหมเล็กอะไรคือมันมีความดีเทลอยู่ของมันอะไรอย่าง อืนี้มอืมแต่อย่างน้อยก็ควรจะให้เห็นแบบว่าเฮ้ยความวอลแวร์กับ
โทรศัพท์นิดนึงแล้วแบบเอ้ยหันมองบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเชื่อได้ อ่า แต่เนี้ยแอบยังไม่เชื่อ อืมอ่ะ อ่ะ next next ก็วันนี้เปิดมาอย่างที่เราคาดการณ์กันว่า หวานนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่คิดว่านิดจริง ๆ เนาะ คือไม่ถึง EP ไม่หวาเล่นเป็น น25 EP ด้วยคือเขา โอ้ กลัวเป็นพวกเราเป็นเบาหวานเขาเลยแค่หวาน25ถูกแล้วไง ก็เลยเป็นโรคหัวใจเลยค่ะ เอ เอ อ อ ไม่เพราะ นี่ เป็น ไง โรคหัวใจอยู่แล้ว ก็เลยให้เหลือแค่หวาน25ที่เหลือก็คือ heart attack ไป แล้วทุกอย่างคือเหมือนที่เราคิดเป๊ะ เป๊ะ เป็นโรคหัวใจกู้ภัยกูว่า แล้ว ต้อง เดี๋ยว ใส่ ต้องมาโปะตอนกู้ภัยเพราะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าใน EP นี้ไงนึกออกปะ เออ ไม่ได้คิดว่าจะโปะทันทีใน EP นี้ก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพ่อขึ้นมาแล้วพ่ออาจจะเป็นโรคหัวใจกำเริบแล้วนี่ไปช่วยโปะตอนนี่โปะเลยโปะวันกลับเลยยังไม่ถึง เออ ชายอายุ62มีประวัติโรคหัวใจบนแท็กซี่ฉันแบบ จบเลย เออ ไม่ต้อง เรียบร้ เดา อย เลยม แล้วพอโตโต้ลงมาแท็กซี่เหลืองแล้วเห็นแม่ยืนอยู่ก็คือจำชุดแม่ได้ ฉันเซ็งตั้งแต่ได้ยิน อายุ62แล้วเป็นโรคหัวใจ เป็น แล้ โร ว คหัวใจแล้วจริง จริง คือคิดไว้แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ไงเรื่องโป๊ะใช่แล้วเราคือคิดไว้แล้วว่าทำไมต้องโกหกตั้งแต่แร ถู ก ก เออ อันเนี้ยคือสมควรที่โดนนะถ้าพูดกันตามจริงเพราะ คื ว่า อ จะสร้างปม คุณ ไง เริ่มที่จะโกหกตั้ง คื แต่ อเรา แรก ไม่ ก็ ใช่ ต้องโกห เล ก ย ตลอดไปไง เราไม่ใช่พ่อแม่คณิตแต่เรายังรู้สึกเลยว่าแบบโหโกหกทำไมวะอะไรเงี้ย ม เพราะอย่างที่เราพูดนะพอมันโกหกเริ่มด้วยการโกหกแล้วมันก็ต้องโกหกไปตลอดทีเนี้ย แล้วโกหกแบบเล่นใหญ่ด้วยนะคือโกหกแบบ ใช่ ทางบ้านเลยนะญาติ ใช่ญาติด้ว เขา ย ด้วย เออ เป็นมือญาติด้วย ไม่ แล้ว ก็คงคิดว่าเอาตัวรอดได้ไง แบบว่าคราวนี้เดี๋ยวรอดไปกว่าจะพ่อแม่กว่าจะมาอีกทีนึงก็อีกนาน แล้วคือแต่งตัวมาเลยชอบมากเลิศเลยล่ะ เดี๋ยวไปสอบเอาไงเป็นนักบินได้ไหม โอ้โหต่ำๆมีกี่ปีอะเจ๊ สติลเดนพา โปร ย เซ 2 ส ปีอยู่แล้ว ปกติ โปรเซส สตา การ ฟธร ส รม อบ ดา ก็เกือบปีกว่ารอสายการบินเปิดไปเรียน2 ปีสตีเวนไพลอตแล้วไปเรียนกับไปเรียนกับสายการบินอีกปีนึงอะไรเงี้ยกว่าจะได้เป็นน่ะ ก็คือต้องโกหกจนถึงขนาดนั้นกี่ปี เอ นะ อ ก็คือประมาณ5-6 ปี มี นี้เหรอ 3-4 ปีอ่ะโกหกอยู่อย่างน้อย5 ปีแล้วไม่ได้แปลว่าจะ อ่ะ สอบติดด้วยนะคะ นักบิน อัน น่ะ นี้ ไม่ใช่ เอาแบบ ง่าย ว่า ๆนะคะ คือ เอาเป็นแบบว่าแฮปปี้เนาะเป็นแฮปปี้5 ปีขั้น แล้ว ต่ำ ที่ อะ สำ ปี คัญ เอ คือ อ ฟันดิ้งไม่ต่ำกว่า 3-4 ล้านนะคะ เรียนบิน อื อ่ะ มกำลังจะบอกว่าเฮ้ยอย่างโตโต้เนี่ยเรื่องภาษาไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะนางได้ทุกภาษา อืม นาง เออ เทรนมาอย่างดี ภาษาใต้ก็ได้ ภาษา ภาษาใต้ก็ได้ ภาษาฝรั่งเศส อื่นก็ ได้ เก่ง เอาดีๆนะซีนที่พูดภาษาใต้พูดชัดกว่านิวี่ นิวี่ ในฐานะ พูดชัดกว่านิวี่ OST ซึ่ง 2 คน ในฐานะ ซึ่งเป็นสาย OST เลือดคนหาด 2 ค ให น ญ่อีกนิ เอ วี่ อ ช่วยให้คะแน ตอน น เตะตะ ต วั อน น นิ กลา วี่ คืออะไร พูด อะ ลุงก็เลยบอกว่านิวี่ไม่ต้องพูด นิวี่ไม่ได้พูดนิวี่พูดทองแดงนิวี่ไม่ได้พูดใต้ นิวี่ไม่ต้องพูดพูดใต้ป้านั่ง พูด ใต้ประ พู โย ด ค คำ นึง ใต้แต่ว่าไม่ได้พูดภาษาใต้ เหรอ เออ ทำไมลุงได้ยินเป็นภาษาใต้วะ พูดคำใต้พูดคำใต้ พันธุ์พืชแปลว่าอะไรอ่ะ เป็นไง ทำไม บ้าง มัน มันแล้วแต่บริบท มันแล้วแต่บริบทนะ เออ ก็เมื่อกี้ที่พ่อพูดไงฉันได้ยินพันธุ์พืชเพราะว่า ทำไม ทั้ง ต้อง ประโยค โกหก อ่ะ เข้าใจเกือบหมดเลยพอพันธุ์พืชอะ ทำ ไร ไม พ่อ ต้ นะ อง พูดว่าอะไร ถ้าพ่อถามว่า จำไม่ได้ป่ะ พันพืชตรงกิยอกใช่ไหม เออ ก็คือ เอ ทำ อ ไม ประมาณอย่าง เขา นั้น โกหก มันคือมันเป็นยังไงทำไม มั ซิ มันแล้วแต่บริบทที่จะ เออ ยังไงซิทำไมถึงจะต้องโกหกกันซิอะไรอย่างนี้เหรอ มันเป็น question word คำหนึ่งอ่ะ เออ แต่มันก็อยู่ที่บริบทอะ ซึ่งอยู่ที่บริบท อยู่ที่ว่ามันไปอยู่ในประโยคอะไรจุก ใช่ มันก็จะเป็นมันเป็นทำไมก็ได้ มัน มัน เป็น เป็นอะไรก็ได้ เออ มันคือเครื่องหมาย question mark เช่นป้าเดินผ่านเจ๊จุแล้วแบบพันพลือมั่งก็แปลว่าสบายดีไหมก็ได้นึกออกไหม เออ มันเห็นไหมมันเป็นภา มัน ษาของ มันไม่ได้ตายตัวมันไม่ได้เหมือนภาษาอังกฤษที่แบบว่า why แปลว่าทำไมมันไม่ได้อย่าง เอ นั้น อ มันไม่ได้แปลแบบนั้นไง เออ มันต้องไป มันต้อง ถ้าใคร มันต้อง ถามเรื่อง ผ่านการ อาหารว่า เทรน ประโยคเดียวกับป้าเลยนะ แต่ถามเกี่ยวกับอาหารพันพลือมั่ง พันพลือมั่งอร่อยไหม แปลว่าอร่อยไหมอร่อยหรือเปล่า เอออ อะไรอย่างเงี้ย
ประ ไหนโยคเดียวกัน เรื่ เล อง ยเห็นไหมมัน ไหนเรื่องราวเป็นพันพรือคือเรื่องราวเป็นอย่างไร อะไร อ่า อย่างนี้มัน มัน อ เป็ ยู่ น ที่บ question ริบท word ถึงบอกว่ามันอยู่ที่บริบท แปลว่า เอ what อ where when ก็ why จับ เนี่ ห ย ลักภา ได้ ษา หมดในคำ ใช่ เดียว แปลเป็นได้คำเดียวเลยแวร์เป็นวายเลย เออ เออ แล้วภาษาของโตโต้ไม่ต้องกังวลเลย สามารถทำให้ฉันหัวใจวายได้ตั้งแต่พาร์ทแรก ตั้งแต่ไปส่งที่ห้อง คืออันนั้น ตั้ นึ ง ก แต่ ไม่ ช ถึง ว นะเอาจ นำมาเหรอ ริง ตั้งแต่จะรักชุกแล้วที่ฉันปวด ๆ หัว อันนั้นนึกไม่ถึงเลย อันนั้นนึกไม่ถึงเลย ไวรัสชุกรอนะ คือสับปะดนมาก คืออย่าตกใจ ๆ คือสัปดนยังไงไม่ว่านะสัปดนออนแอร์เนี่ย เอา ส่วนสั เรา ปด ก็เป็นคนสัปปะดนแต่ว่าเรากำลังดูซีรีส์ไงนึกออกปะมาดูซีรีส์ปุ๊บพูดคำนี้ออกมาฮะ แล้วไม่ได้มีแค่คำเดียวด้วยนะ เรื่อยๆเลย ป ค่ะ วดหัว เยอะเลย ไม่แหละจริง ๆ คือมันก็เหมาะสมกับคนอย่างคณิตไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ คน คณิต อย่าง ค่ะ โต เป็น โต้ โตโต้ ไงคนอย่าง โต โต โต้ โต้ไงโตโต้มันเป็นคนพูดประมาณอย่างนี้อยู่แล้วสองแง่สามง่ามไปเรื่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่พูด อั อน ย่าง นี้ นี้เนาะมัน อัน ก็ นี้ เลย ง่า แบ ม บ เดียวเลยลุง ฮะ อันนี้ง่ามเดียวเลยค่ะ ง่ามตรงๆเลย แต่แต่มัน พูด ก็ ออกมา ทำ แบ ให้ บว่ามันชินปากมา เข้าก เลย ปากมากหน้าตาย เต้ มา พู ก ดแบบเลิศอ่ะ ไม่หรอกเตตัวจริงเตจะไม่พูดแบบนี้ เหรอ แต่มั่นใจ เหรอแต่ฉันเคย มา เห็น แก้ นางหลุด ข่าวด้วยนะ ก็เห็นนางหลุดในไลฟ์นะ ที่นางไม่รู้ว่า ต้อง เขาไลฟ์อยู่แล้วนางก็พูดออกมา ต้องถามนิววี่ใช่ไหมนิววี่ อื นี่ ม เราจะไม่ถามเตเพราะเดี๋ยวไม่ได้เราต้องถาม ไม่ ค หร น อก ใกล้ คื ชิ อ ด ถ้าถามนิววี่ว่าเตเหมือนกับอีซีนที่นอนอยู่บนเตียงผ้าใบไหม โอ้ย เตียงผ้าใบ ริมทะเลอ่ะ ที่ทาครึ่งหนึ่ง ทา เหร สา อ เซรั่มครึ่งหน้า ทางเซรั่มครึ่งหน้า เอ้ยครึ่งหน้ามุดอยู่ อีก ไง ไม่อีกด้านหนึ่งมันดีอยู่แล้ว ผิวดีอยู่แล้วไง ก็บำรุงแค่ด้านเดียวพอโดนแดดด้านเดียว โดนแต่ด้านเดียวไง อืม แต่เขาเล่นทะเลกันสะใจเลยอ่ะ เอ อื อ ม เนาะ เล่นทะเลกันสะใจแล้วก็นิววี่ยกเตลอยเลยอะ จริงๆแล้วอาจจะมี BTS ที่แบบเฟี้ยงไปเลยก็ได้ เห ป่ะ วี่ยงลงน้ำไปเลยใช่ไหมยกแล้วก็ฟุบไปอย่างนี้เลย แต่พอนอนเตียงผ้าใบเห็นไหมโอ๊ยผมสู้ไม่ไหว ผมสู้แรงคุณไม่ไหว ตัวเล็ก ว่ะ ตัวเล็ก อืม น้องนิดไงน้องนิด น้องนีด ตอนอยู่ในทะเลโอ้โหยกเขาปุ๊บเดียวเลยไม่ต้องมีอะไรเลยอ่ะวุบขึ้นมาเลยอ่ะเตลอยเลยอ่ะ ไม่ละให้เรียกน้องนิดไม่ชอบนะ มันดูตัวเล็กอ่ะ อืม แต่สุดท้ายเราไปทิ้งเขาอย่างนี้ ไม่แต่อีจังหวะซบอ่ะ มันควรจะตัวเล็กนะ แต่นางดูตัวใหญ่กว่า คือ คือขอโทษค่ะ ไม่ได้ดูซบดูทับ คือฟิกเกอร์นางใหญ่กว่าจริง ๆ เลยอีซินซบอ่ะ แต่ พออีซินพูดตัวเล็กอ่ะ โอ้ยไม่อยากเลยมันดูตัวเล็กไป พอ สาว ซีน น้อย ที่อ ร้ ยา อก ย ให้ดู ช่าง ตัวเล็ นะ ก ลุ มัน ง ดันดูตัวใหญ่งง อืม ป้ามีคำถาม ว่า ว่า ยังไงคะ ป๋อชอบใคร หรือชอบไหม อาภาพร ป๋อ นะชอบไหมอะ ชอบไหม ช อา อบ ภา ไหม พร ใช่ไหม ช ป๋ อ อบ ไหม ใช่ อย่างเงี้ยเหรอ น้อง น้อง โอ โอ ม มใช่ ป๋อ ไหม ใช่ ใช่ไหม เอ ป๋อ อ ป๋อเพราะฉันตอนดูฉันก็อ๋อมาจากป๋อเต็ คื ก อ ตึง ถ้า นั่นเอ ดู งนะ จากคำพูดที่นางพูดอ่ะคือนางเหมือนเล็งคณิต แต่เขาก็โตโต้ครั้งนี้เขาแนะนำตัวว่าเขา เขา นี่ เป็นแฟ กัน นกันถูกไหม เออ อื แต่ ม ทีเนี้ยลุงดันแอบคิดว่า เอ๊ะเขาทำงานอยู่ในสมาคมอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มูล อ นิ ยู่ ธิ ในมูลนิธิ ในมูลนิธิ หรือจริง ๆ แล้วเขามาเพื่อที่จะลบศัตรูอะไรนะลบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้งอะไรอย่างงี้ป่ะแบบมาสืบศัตรูก่อนอะไรอย่างเงี้ น่าย จะมาวอร์คณิตเหรอ มาเปิด เอ วอลกับ อ คณิตหรือเปล่า แต่อีก3 EP เองนะ อ้าวทำไมล่ะ นี่เขายัง เอ้ย ตัด อี จ นี้ บ EP 7 ใช่ป่ะ ใช่ มี 8 สิทธิ์เนี่ยเขาตัดจบดราม่าใน EP เดียวยังได้เลยคุณ อืม ทำไมล่ะ ภาค EP หน้าเขาอาจจะเปิดวอลกันตอนต้น EP แล้วก็ไปจบในพาร์ท 4 เลยไง 4 เดี๋ยวก็มีคนมาตามอีก ไม่ต้อง หืม ก็คือมีคู่ของเขามาตามไง ใคร อ๋อหมายถึงคู่ของตัวละครป๋อเหรอ ใช่ฉันว่าเดี๋ยวต้องมีคู่ของนาง หรอ คุณมาร์คมาด้วยเหรอ ต้องมา อ่ะ ฉันมั่นใจว่าต้องมา ก็ต้องรอดูว่าป๋อไม่ได้มาแค่นี้ หรือป๋อมาแค่นี้ก็จะ หรือ ช็อต มอง ไม่ เกิ แล้ว น คือ มาแค่นี้ มันมานิดมากอ่ะ นึกออกปะ
นิด คื แบ อบ มายื่น จ ภาน ษี กระ ให้ ทั่ง แล้ว งงว่ามาทำไมวะ มามาแค่บอกว่ายื่นภาษีให้แล้วโทรมาก็ได้ หรือไม่ก็ไลน์มาบอกก็ได้ ไม่แต่นางก็ยืนเล็งนางน้อง นาง น้อง มี นิ การ ด ทอ อ ด ยู่ สายตา เพราะว่า อืม ที่นางมาบอกอ่ะ คือที่ไม่ใช่ที่สมาคมใช่ไหม มันคือ ที่ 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 เขาเรียกอะไร ที่ ที่ เขาไป เลี้ยง ทำ เด็ก บุญ อ่ะ กัน เลี้ยงเด็กกำพร้า คืออุตส่าห์มาตามถึงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า มาบอกอ่ะ ไม่ก็คืออาจจะมาด้วยไงเพราะว่าเหมือนกับ อ๋อ มูลนิธิ เพราะมัน มู เป็น ลนิ มู ธิ ลนิ เนี้ย ธิ เขา เป็นค มาน ทำ จั บุ ด ญกันที่ เอ นี่ อ เออ ใช่ใช่ใช่ มาด้วยกันแต่ก็คือควรจะบอกแล้วแต่ขึ้นรถตู้ อืม ไม่ได้มาด้วยกันไงแยกกันมา เพราะนี่ อ๋ เขา อ มากัน2 คน อ๋อ อ๋อ เพราะเขามากับแฟนเขา อ๋อ ไม่ เพ มา ราะเขา คน ยก เดี ข ยว องกันอยู่หนักแล้วมันหนักอะของหนักนะคุณ อืม อืม ก็วอไม่วอไม่รู้แต่ว่าสงบศึกไปแล้วคู่หนึ่งซึ่ง อืม ศึกอะสงบแต่ใจยังกลุ่นฉันรู้ฉันดูออกคณิต ถูก เอาจริง ๆ ป้า ถ้าเราเป็นเรา มัน อ่ะ ไม่สนิทใจ เอ หรอกมันก็ มัน คือ ไม่ คุย คือ มันทำเพื่อเขาเรียกอะไรนะ เพื่อ ให้บรรยากาศมันดี มันทำเพื่อแฟน เพราะว่าไอ้นี่ คือ ก็คือเพื่อนของแฟนน่ะนึกออก แต่ ไหม ให้ไปนั่งคุยด้วยอะไม่คุยนะคะ กว่าจะใช้เวลายังต้องเป็นปี ต้องเจอหน้ากันไป ถูก เรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นปีกว่าจะเริ่ม ถู ค่อย แล้วไม่ได้อยากเจอด้วยหรือ ๆ อยาก คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่คุยอ่ะ คือถ้าเป็นกรณีที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ อันนี้ยัง อืม พออีกเรื่องหนึ่งเนาะ อืม แต่อันเนี้ยคือมันดันรู้ไง หมายถึงว่า อืม ฝั่งนู้นนะมันรู้ว่าอีเนี่ย ใช่ มันเป็นแฟนฉันอะไรอ ใช่ ย่างเงี้ย แล้วมีซีนเลยาแย่งกระเป๋ากันอีกคือ อะไรอย่างงั้นเข้าไปอ่ะ มัน ถ้าเป็นป้ายกโทษไหม ก็พูด คือ ดิ ถามว่ายกโทษไหม อาจจะยก ไม่คือ มันตอบไม่ได้ว่ายกโทษไหมแต่แค่ก็คงไม่ได้ถือโทษโกรธแล้วแต่ถามว่าจะให้คุยด้วยไหมก็ไม่คุย ให้สนิทใจเลยอ่ะไม่มีทาง ไม่ ก็ ป แค่ ฏิ แค่ สัมพันธ์ถ้า เออ ไม่จำเป็น คือถ้าเขายกมือไหว้ก็คงไหว้ตอบแต่ถามว่าแต่จะให้ ถูก ถามว่าสบายดีไหมกินข้าวเรียงก็คงไม่ถาม พอเขาหันหลังไปก็จะมองอย่างนี้ ไม่มองด้วย คือ มองด้วยห่างตา อากาศธาตุเนี้ยเหรอ คือไม่ถึงกับอากาศธาตุแต่ก็รู้สึกว่าไม่ ไม่ อยา มี ก ความจำเป็น คือการเห็นหน้ามันทำให้เรานึกถึง จริ ช่วงเว ง ลาที่มันแย่นึกออกปะก็คือ อี ก็ สิ่ ไม่ ง ได้ พ อ วย าก ก นั้ จะ นมันจะพรังพรูเข้ามาใน เอ สมอ อ งเองแต่อัตโนมัติอ่ะ อืม มันเล่นซ้ำอ่ะมันเป็นซีน ใช่ เล่นซ้ำอ่ะ ก็คงได้แค่รับไหว้แล้วก็คงจะไม่ทำอะไร คงไม่ จ คุย ริง ต่ อั อ นนี้เห็นด้วยกับป้าคือ ถ้าบอกว่าให้100%สงบศึกเลยมัน ไม่มีทาง ไม่อะ คื แต่ อ แค่อย่ามายุ่งกับกูพอ สงบศึกด้วยปากให้สบายใจว่า อย่าง ช่าง อย่าง มันเถ ที่ อะ ลุงบอกแหละว่าทำเพื่อแฟน อืม ก็คือเหมือน อื กับแบ ม บพอผ่านเวลาบางอันเรื่องมันผ่านมาแล้วก็ช่างมันแต่ถามว่าจะให้คุยด้วยมันก็คงไม่คุยค่ะ คือทำเพื่อโตโต้นะ ไม่ได้ทำ อื เพื่อ ม อัคคี ใช่ ด้วยทำเพื่อโตโต้อันเนี้ย ใช่ เพราะว่า เพ อัค ราะว่า คี โต มันเป็ โต้ นเพื่อนโตโต้ไง เออ แล้วอีนี่มันดันไปชอบอีคนนี้อะไรเงี้ยก็ คือถ้าให้เดินตามห้างก็คงไม่ทัก อืม อืม จริง อะไรเงี้ยประมาณนั้น ซึ่ง มีฉาก วัน หนึ่ นี้ งที่ฉันอยากที่ฉันสงสัยเหมือนกัน ว่า มันมีฉากที่ไปจับงู จับ อืม งู จับงู อ่า สมัย จับงูหรือจับมือ จับ จับ งู งู จับ จับ งู งู อืม ตอนดูฉันก็มีความสงสัยขึ้นมาว่า คือพอหลังจากฉากจับงูแล้วว่าก็จะเป็นโตโต้ที่ไปหาพ่อแม่แล้วถูกไหม อืม แล้วโตโต้ก็จะแบบมีโชว์การแบบว่า กลางกลางป่าฉันก็สงสัยว่า ใช่จุกเหมือนกำลังคนจะกลืนมีดอ่ะ ที่เล่นมายากลกลืนมีดอ่ะ ฉันก็เลยสงสัยว่า นักบินต้องเรียนเหรอ ต้องเรียนการจับงูไหมสมมุติว่าถ้าเกิด ฮะ ตอนนั้น นั น่ะ กบินเรียนจับงู เรียนการจับงู นักบิน คือ มีการจับงูไหม ไม่ คือ ใช่ ตอนนั้น เรีย น่ะมันยังไม่ถึง safety ฉาก ไหม ที่เฉลยว่าแบบพ่อจับได้แล้ว แต่ว่าฉันก็เลยมานั่งคิดว่า แล้วถ้าเกิดว่ามันมีฉากที่ต้องมาจับงูหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะแกล้งโกหกต่อไปได้ไหมนะว่ามันเป็นหลักสูตร อ๋อ ติ๊ง ที่ ต่างว่าใน แอร์ งู ต้อง วิ่งเข้ามาในร้านอย่างเงี้ยเหรอ ติ๊งต่าง อะไรแบบ อ๋อ นั้น มันจะมีมันจะสามารถโก ไม่ หก ค่ะ ต่อ ถ้า ไป ถ้า ได้ เกิดส ไห ม ม มติว่า นะ งู อะไรอ ตร ย่าง ง นั้ เงี้ย นมาก็คือกรีดก็แค่นั้นค่ะจบ เอางี้นะ ถามว่า นักบินไม่รู้ แล้วฉันก็งงด้วยว่านักบินต้องเรียนการดูแลกล้ามปลาหรือเปล่า ฉันก็งงเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ลูกเรือมีแน่ๆ ลูกเรือfirst aid มีแน่ จับงูอะนะ ๆ ปฐม คื พ อ ยาบาล เขา เบื้อง พูด ต้น ถึง สิ กลาง เจ๊ ปลาป การ ฐ ป ม ฐม พ พยาบาล ยาบาล กลาง เบื้องต้น ป่า เรียน เอางี้ ไม่ได้เรียนจับงู แต่ว่าคือ wildlife on board อะพวก animal on board อะไรเงี้ย
มันก็มีว่ามันต้องทำยังไงแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องไปจับมันแต่ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วอ๋อเราสมมุติถ้าเป็นลูกเรือมันหลุดออกมาได้มันก็คงอย่างนี้จะต้องทำอ่ะนึกออกปะเอออ๋อโหเป็นไม่อาชีพหรอกจูเอาที่ไม่จริงๆถ้าง่ายจสมมติว่าริงๆเนาะสมมติว่างูมันเข้ามาแล้วเขาไปจับเองจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องโกหกว่านักบินเรียนไงอืมคือเขาสามารถทำได้อ่ะนึกออกปะโดยส่วนตัวเขาสามารถทำเองได้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้กลัวงูอะไรประมาณแต่อย่างเงี้ยนักบินควรนึกออกปะ จะเป็นคนสุดท้ายที่มายุ่งกับพวกนี้ค่ะ ถูกคือฉันงงมากว่าใช่คือฉันงงประโยชน์นั้นว่านักบินจะต้องเรียน ไม่หรอกฉันอะไรอย่างเงี้ยงงกว่าคือคุณหมอนั่งอยู่2 คนค่ะในโต๊ะคุณอ่ะ คุณหมอนั่งแพนิคกันอยู่2 คน ไม่เคยเจอล้างตาเคส ติดคอแต่คุณหม emergency อค่ะมีอยู่2 คนเลยนะอืมตรงนั้น ไม่แต่สำหรับฉันนะอาจที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่พออืมกัปตันพูดแล้วยิ่งออกจากปากของโตโต้เนี่ยฉันเชื่อสนิทใจเลยนะไม่หรอกจูกคือเราไม่ได้ทำอาชีพนั้นนึกออกปะใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเราไม่ได้จับไม่ได้มีความรู้ของอาชีพนั้นว่าเขาต้องเไปเรียนอะไรออมาบ้างเราก็ต้องเชื่อไว้ก่อนนึกออกไหมฉันก็จะอ๋อเหมือนเหรออ๋อเวลาหมอเออพูดว่ะไม่ว่าหมอจะพูดจริงหรือไม่จริงเราเชื่อไปก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งใช่ที่เราไม่รู้ว่าเรื่องจริงคืออะไรแต่คือออกมาไม่จากปากหมอถูกเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนักบินจะไม่ออกมายุ่งนักบินคือคนที่เราจะต้องเก็บเขาไว้เพราะเขาต้องเอาอยู่ในเครื่องลงห้องเซฟที่สุด อืเขามจะต้องเซฟที่สุดเราจะไม่ให้นักบินออกมาเสี่ยงเด็ดขาดเออสมมุติมีไฮคือเอางี้นะแจ็คเวลาเกิดอะไรก็นั่นแหละขึ้นเนี่ยในที่นั้นที่บน ปลอดภัยที่สุดเอางี้อืนะเวลามเกิดอะไรขึ้นบนเครื่องบินนะลูกเรือเอ็กซ์เพรของลูกเรือคือการดูแลความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินเช่นอพยพผู้โดยสารหรือ whatever ที่มันเกี่ยวข้องกับเครื่องบินแต่อืถ้ามันเป็นเคมสอื่นเช่นมีระเบิดมีงูมี medical ลูกเรือทำได้ไหมทำได้แต่เราจะประกาศหาผู้เชี่ยวชาญก่อนถ้าใครเดินทางก็คือบ่อยๆเช่นหมอเกิดมีเคส medical ขึ้นมีหมอบนเครื่องไหมประกาศหาพยาหมอก่อน บาลมีไหมอ่ามีขู่วางระเบิดบนเครื่องเราประกาศก่อนว่ามีผู้เก็บกู้ระเบิดคนแบบวิชาชีพที่แบบเก็บกู้ระเบิดเป็นอยู่บนเครื่องไหมคือเราจะประกาศหาผู้ที่เป็นเอ็กซ์เ t ก่อนอืเป็น priority แรกมอืมถ้าแบบจับงูเราก็อาจจะต้องประกาศหาว่าใครแบบมีมีความสาประสบมารถการณ์ใดมีอะไรเงี้ยบนเครื่องหรือเปล่าอะไรใครเงี้ยมีงูอย่างนี้ก็ประกาศ ใคร ไว้ มีงูเออผู้โดยสารท่านใดมีงู อ่านักบินก็เลยเดินออกมาก็เลยว่ากลับเข้าไปค่ะไม่ได้ เอางั้นก็อย่างที่ลุงพูดแหละจูกเพราะว่าเขาเป็นกัปตันคนเดียวในโต๊ะนั้นไงอืมเขาพูดอะไรมาเราเชื่อก็เชื่อเออไปก่อนเราเชื่อไว้ก่อนอืมก็เหมือนเนี่ยแต่ถ้าอย่างที่ลุงบอกแหละถ้าตรงนั้นมันไม่มีวิชาชีพเดียวกับเราแล้วมันไม่ได้แตกต่างจากที่เราทำอืมอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็ต้องเชื่อไว้ก่อนอย่างนั้นแหละกลาง นั่นแหละ ปลาแต่ฉันชอบคุณลุงมากในการเตรียมพร้อมที่จะหยิบข้างปลาลุงง้างเห็นเหรอไกลลุมากงเห็นได้ยังไงก่อนจะเอามือไปหยิบด้วยนะทำท่าแบบเอามืเพื่ออไปหยิบอย่าองศางนี้เลย ที่ถูกต้อง เออง้างง้างเลิศง้างง้างแต่ไกลอ่ะ เออทีนี้พอไปฉากโรงพยาบาลอะไรเงี้ยอืมส่วนตัวนะมีความเห็นด้วยกับพ่อประมาณหนึ่งนะว่าแบบทุกอย่างในชีวิตทุกวันเนี้ยมันต้องใช้เงินอ่ะถูกอืเราอยู่ใช่บนโลกทุนนิยมอ่ะใช่เข้าใจมีเงิเข้าใจนน่ะแก้คือปัญหาได้หมดเนาะตอนนี้เนาะพ่อพูดไม่ได้ผิดอืมเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ห่วงว่าจะครบหรือไม่ครบแต่ประเด็นคือแล้วเขาสตาร์ทที่โกก็ไม่ได้หกลุถูกไหมงว่ามันมาจากคำโกหกด้วยมันมาจากคถูวามโกรกธเรื่องโกหกด้วยส่วนหนึ่งพอโกเอาหกแล้วจริงๆถ้าฟัมันดูแย่งแล้วไปแล้วฟังที่พ่อพูดเขาคือตอนโกหที่คณิตถากก่อนเลยมว่าทำไมคบกับกู้ภัยไม่ได้หรือไงอย่างเงี้ยที่พ่อบอกว่าไม่ใช่อืมที่โกรธคือเรื่องเพราะว่าโกหกโกเห็นไหหกมเขาก็พูเกียวดเลยว่าเรื่องโกอืม หก เนี่ยที่เขาบอกว่าแล้วที่มาสารภาพรักกับลูกผมว่าเนี่ยเป็นเออแสดงหรือเปล่าอีกก็ไม่รู้ไงเนี่ยคือความมั่นใจในตัวอืมของพ่อที่มีต่อโตโต้มันไม่มีแล้วไงมันหาก็ไม่ยใช่มันหาน่าเลยอ่ะยไปแล้วอืมเพราะว่าโตโต้เป็นตัวละครที่แบบว่ามักจะพูดซินเซียคือซื่อๆอ่ะอือืมมคิดอะไรไม่เอาจพูดอย่างนั้นริงๆเราคิดเหมือนโตโต้ตอนแรกนะถ้าเกิดพ่อได้เจอพ่ออาจจะชอบก็ได้ไงกับโตโต้อืมหมายถึงตัวโตโต้เองนะใช่อือะไรมอย่างเงี้ย แต่ก็โตโต้ก็อาจจะทำให้คณิตสบายใจเอออืแต่ทีเนี้ยกมลายเป็นว่าความประทับใจที่มีต่อครอบครัวคณิตมันคือกลายเป็นติทุกคนดลบไปเลยไงเข็มขัดสั้นอืคาอืดไม่มถึงว่าจะเจอเร็วมันใช่ดันติดมันดันติดลบเลยอะไรอือย่างเงี้ยมไม่แต่พอพ่อพูดประโยคหลังแล้วที่โตโต้มาย้ำอีกทีนึงมันก็จริงนะคือ
คุณกินของถูกกับผมได้ แต่ผมกินของแพงกับคุณไม่ได้ไง เอ อื อ ม กินไม่ มันก็ ไม่มันจริง ๆ มันจะพูดว่ากินไม่ได้มันกินไม่ไหว อื เอ ม อ มัน ซึ่ง ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนให้โตโต้แบบทีบตัวเองไหม บีบตัวเอง น่าจะ ซึ่ง แหละ แต่ก็อย่างที่ป้าว่าแหละไม่รู้เนาะว่าโตโต้มันคิดแบบที่จุกเชียร์นางหรือเปล่าว่าให้ไป ไปสอบนักบิน สอบ ไป นั อ่าน ก หนัง บินน่ะอะไรอย่างนี้หรือ ซึ่ เป ง ล่า ก็ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสแต่ก็ต้องใช้เวลา ก็คือ อย่างที่ป้าว่ามันก็ต้อ อาจ งใช้ จะ เว ห้า ลาใน ปี การพิ ผ่า สู น จน์ตั ไป วเอง อะไรก็ว่า ก็ ไป คือไปเรียน อย่างนี้ ทุ ก็ น ได้ น่ะ ก็คือสอบของแอร์ไลน์ไปคือไม่ได้ไปเรียนเอง สอบทุนแอร์ไลน์ไป อื เป็นนัก ม บินแอร์ไลน์อะไรเงี้ยนักแอร์ไลน์ส่งบินก็ว่ากัน แต่ ก็ นา อาจจะ บอ เป็ ก นไป นะ ได้ ไม่เก่งสักวิชาเลยป้า อืม ทำได้ แต่ ไง แต่ก็ต้องดูว่าโตโต้เรียนจบอะไรมา อะไร เพ มา ราะว่า เอ นักบิ อ นเขาก็ต้องมีควอลิฟายเขาว่าเรี อ๋ ยน อ จบ เหร ระ อ ดับไหนอะไร ไม่ เงี้ หร ย อก อื จ ม ริง ๆ คือถ้านางไม่ไปนักบินนางก็อาจจะต้องหาอาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่งเพราะตอน หรื นี้ อ คื ไม่ ออา ก็ ชีพหลักนางคือเป็นกู้ภัยเลยถูกเปล่า ใช่ โตโต้ เงินเดือนก็อาจจะไม่ได้สูง เงินรายได้มันแต่ละวันแต่ละเดือนอย่างเงี้ยมัน อื ค่าใช้ ม จ่ายมันเยอะไงอย่างที่ก็เข้าใจพ่อเขานั่นแหละ เข้าใจ อืม คือส่วนตัวคือป้านิสัยคล้ายคณิตด้วยคืออ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวเลี้ยงได้แต่ว่าเราก็ลืมคิดไปแหละว่าเราคงจะเลี้ยงคนคนหนึ่งมาทั้งชีวิตมันก็คงไม่ไหวหรอก คื คือ อ เลี้ยงเป็น แร มื้ ก อ ๆ มั เป็น น พู มื้ ด อ ได้ อืม อืม แต่พอถึงเวลาเกิดฉุกเฉินเกิดอะไรขึ้นมา มันก็มี second thought ทุกคน ถู แหละ ก อืม ถูก ซึ่ง ไม่ อัน ด้ นี้ วยควา ดี ม ที่ ที่เป็นโตโต้ด้วยเขาก็ คิด จะดูแลอะ ใช่โตโต้เขาอยากดูแลด้วยอะไรเงี้ย ประ ก็ มาณ พอ หนึ่ง เขาบอกแล้วว่าเขาจะอยู่จะสู้เพื่อเธอไง ในใจไม่เคยมีผู้ใด เอ เพลงมา อ เลย จริง เพลงมา ที เพ นี้ ลงมา มีอีกบทหนึ่งที่ป้ารู้สึกว่าวันนี้ส่วนตัวก็คือ ชอบนิดนึงกับบทนี้ แต่ว่ามันแบบแอบเล่าซ้ำไปหน่อยคือ ถ้าผมไม่หล่อแล้วพี่จะชอบผมไหมอะไรเงี้ย พอพู อั ด น เรื่ นี้ อง คื นี้ อแผ่ เดี๋ย น ว เสี ลุ ย ง ง ขึ ต้ กล่อง เดี๋ยวลุงขึ้นนะพูดถึง ตัวนี้ คือ ปุ๊บเดี๋ยวลุงขึ้นอีก เอาจริงนะส่วนตัวนะ เกือบดีแล้ว เพราะว่าลูกเรือหลายคนน่ะ ยิ่งตัวป้าเอแล้วก็เพื่อนๆน่ะ มันจะชอบมีความคิดนี้นะเว้ย เวลามีใครเข้ามาชอบเราอะเราจะรู้สึกว่าก็ชอบเราเพราะเราเป็นสจ๊วตตอนอยู่บนเครื่องเห็นก็คือมันต้องมีกันบ้างแหละที่แบบผู้โดยสารเห็นเราบนเครื่องแล้วแบบไปหาแล้วไปทักไอจีมาอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะมีความคิดว่าชอบเราจากภาพที่เห็นเราบนเครื่องหรือเปล่าเวลาเราแบบกรูมมิ่งเต็มๆเพราะเราดูดีบนเครื่องหรือเปล่าแล้วถ้าแบบสภาพเยินของเราอะจะชอบไหมนึกออกปะเพราะเราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบจะคีปให้ตัวเองดูดีตลอดเวลา อันเนี้ยคือวิ อื ธีคิด ม ที่แบบแอร์สจ๊วตหลายคนเป็นเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันกลายเป็นว่าเล่าเรื่องเนี้ย พูดอย่างเงี้ย พจูด น แล้ มัน วเหมกือระน โดดไปกระโดดมา พูดแล้วเหมือนไม่หา way out ให้ลงอะ ไม่ ได้ จ แต่ บ พูด ๆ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  ไปอะ พูดเดิมๆอะไรเงี้ย เออ ทั้ แล้ว ง ก็ ๆ ที่ สะ อีก บัด ฝ่าย ตู หนึ่ ด ง พ ก็ ูดเดิม ๆ แล้วก็สะบัดตูด เดิม ๆ แล้วก็สะบัดตูด คือแบบไม่ต้องซ้ มัน ำ ต ดู ล เล่าซ้ำแบบเนี้ยหลายรอบมาก อืม จนแบบกลายเป็นแบบ กูไม่จีบแล้วอีดอกนึกออกปะ มัน เออ มันขัดแย้งกับตัวละครนี้อะ อืม อีตัวละครเนี้ยพยายามทำตัวเองให้ดูดี grooming มาเนาะ อืม นึกออกเปล่า แต่พอเขามาจีบก็ดันถามประโยคกลับไปว่า เมื่อก่อนผมไม่หล่อพี่ไม่เห็นชอบผมเลยแล้วตอนนี้ผมหล่อแล้วพี่ไม่ชอบผมเหรอ ก็วัต อื ถุประสง ม ค์ที่มึงไป grooming มาคืออะไร ตั้งแต่ EP ที่แล้วไง อืม ก็ถูกไง มึง grooming มาเพื่ออยาก เพื่ จะ อให้ ให้ ดู ปลา ดี หมึกแถวบนมองเห็นไง พูดเอ เออ งนะตอนนั้นน่ะ แล้วคือเหมือนกับ อ่ะ มันไบโพ พอ ล่า ผม อีตัวละครเนี้ย ผมเป็นเด็กหน้าสิวพี่จะทิ้งของที่ผมให้ พี่ไม่ได้ทิ้ง ยิ้มสักพักเอาอีกวีนอีก ผมไม่อะไรวะ คืองงถึงบอกว่า ตัวละครเนี้ย บทของตัวละครเวหาเนี่ยมันงงอะ อืม มันงงอะมันเข้าไม่ถึงเลยอะ แอบงงนิดนึงเหมือนกัน อืมแอบง เออ ง คืออารมณ์ไม่คอนน่ะ อารมณ์สวิง ลุง อาร ถึ ม ง ณ์ บอก ก ว่า ระโดด เหมือ อะ นเหมือนคนมีประจำเดือนอะเหมือนผู้หญิงตอนเป็นประจำเดือนเลยอะตัวละครเนี้ย ก็พี่ทิ้งของผม ก็เขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้ทิ้ง ก็เมื่อกี้ก็เหมือนจะหายโกรธแล้วไปจับงูก็เหมือนจะหายโกรธแล้วสักพักงูโกรธอีกโกรธอะไร โกรธทำไม ถ่ายคนละวันเลยงง โกรธทุกครั้ง อาร ที่ มณ์ เจ ไม่ อกัน คอ เล น ยนึกออกไหมคือทุกค ก็ รั้ง ให้ ที่เจอ เขา หน้า เจอ โกร นะ ธ เอ ไม่ อ แต่ก็ให้เขาเจอนะ แต่ไป ง กั อบ น เขา ไง ไง งอ ไป น กับเขา เออ แต่ว่าพอเขาไปคุยด้วย พอเขา โก ไป ร บอก ธ ว่าพอเขาไปชมชอบนู่นอ้าวชมผมเพราะผมหล่อใช่ไหม เอออีห่า มึงจะตอบไปอย่างนี้เลยกูงงไปหม ใจ ดแล้วกับ เย็ ชี นๆลุ วิต ง ตก ต ลง ก ต้อง ใจ การอะไรในชีวิต
ต ต กลง ก มึงต้อ ใจ งการอะไรใน ลุ ชี ง วิต ใจ นี้อยาก เย็ รู้ น โกรธจนงง เอ เอ อ อ คือตอน เออ แล้วตอนที่อีพี่กัปตันอะไรนะอี ไลออน ไล เอ อ อ อน อีไลออนมาจีบมึงอ่ะ มึงได้ถามคำถามนี้ไปไหม อืม อ๋อ คนนั้นเขาไม่ได้จีบตอนไม่ ตอน ไม่ หน้าสิวไง หน้าสิวไง คืองงถึงบอกว่างงกับอีความคิดอีตัวละครนี้มึงไปกรูมมิ่งมา แต่มึงมา เอาเรื่องที่มึงพยายามทำตัวเองให้ดูดีอ่ะมาถามจี้เขาอยู่นั่นแหละ อืม งงจริงอันเนี้ย งงจริง อื ไม่ ม เมคเซนส์อ่ะ ก็คือจะแข่งสปาร์ตัน เป็น เธอฉันเป็นตัวฉันปวดหัวนะ คือฉันจะนอนแล้วก็มาพลิกยางรถอยู่ปังปัง เป็นลุงเหมือนป้า กูไม่จีบแล้วพอแล้ว ฉันเชื่อว่าการพลิกยางล้อรถยนต์ขนาดใหญ่นั้นไม่มีผลกับป้าค่ะ ทำไม ป้า ป้า หลับ สามารถนอนได้ ป้าจะนอน ป้าก็จะนอน ป้านอน ต่อ ได้ ให้ แล้ว ใคร ป้าน จะ อน มา แล้วก็ แข่ง จะ ส ไม่ ปาร์ ตื่นด้วย ใครจะมาแข่งสปาร์ตันอยู่ข้างฉันก็ไม่สนใจ แร โอ้ ง ย มาก โทรศัพท์สั่นอยู่บนหน้าอกยังไม่รู้เรื่องเลย ฉันหลับลึ ป้าก กำลังฟินไงตอนโทรศัพท์สั่นนะ อืด เคลิ้ เนี่ย ม เหรอ เลย บนหน้าอกลุงบนหน้าอก อ้า อ๋ ว อ ก็หน้าอกไปแล้วเนี่ยหน้าอก อ้าว อืมแล้วมันจะเคลิ้มได้ยังไง ฉันว่า อ่ะ มันจะสัปดนไปแล้ว อืม เรา หยุ ค ด วรที่ ข่า จะ ว ไปดูอี เรา พีห ติด น้า นิ กัน สัย ดี โต กว่า โต้กันมาแล้วนะเรา ไม่ ติดนิ ใช่ สัย ติด โต นิ โต้ สัย กัน ค่ะอันนั้นเป็นนิสัยปก เป็น ติ อยู่ แล้ แล้ว ว ค่ะ ค่ะ เป็นอยู่แล้ว เป็นเพื่อนโตโต้อยู่แล้ว เห็นไหม อืม ลุง เนาะ ก็ บอกแต่ EP ป แร ระ ก มาณ แล้ว นี้ ว่าชื่อโตโต้เนี่ยก็คือมาจากชื่อร่วมกับ ใช่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะยังไง จะโตโต้จะทำยังไง อัคคีจะจีบไปหาได้ไหม อื ป๋อ ม คือใคร แล้ว คำถาม พี่ ที่ ไล ฝาก ออนยังจะมีกลับมาอีกไหม อื ถูก ม ต้องก็ เออ ฝากไว้กับอีพีหน้าแล้วกันนะครับ แต่ใดๆก็แล้วแต่เธอ เพลงใหม่ที่ตุ้ยปล่อยมาเพราะมา โอ้ ก พอ จ มา ริ ก จ พอ ริง มาก จริง อันนี้จริงเห็นด้วย ตุ้ย ถ้าในบทนั้นน่ะสจ๊วตเขามีแฟนแล้ว2 คนทั้งนี้ นี่ ถ้า ฮะ ยังกู้ภัยคนนั้นยังโสดนี่ได้ เคล เลย มเลยเฉยเลยเว้ยเฮ้ย ได้เลย ใช่ จะได้มี เนาะ แฟนเป็นสจ๊วตเหมือนคนอื่นเขาไง ได้เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวลุงไปดูแลนักบัญชีเอง โอ้ย เขาไปกินข้าวในส้วมละ ไม่ มีแต่ อะไร คน วะ เคลมเนาะ EP ใช่ เนี้ย ป้ากับลุงห่างกันลงตัวไม่เป็นไรเราทิ้งเจ๊จุกปล่อยเจ๊จุกไปนะ ถู ลุง กให้ โอเค จุกมันไปกินของในส้วมไม่เป็นไรหรอก โอ ถูก เค ต้อ รั ง บทรา โอบ เค ทุกคนก็ EP นี้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาด้วยกันอีกทีใน EP หน้านะครับ วันนี้พวกเรา4 คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั สวัส ส ดี บ วัสดีครับ ครับ บา บาย ย